สวัสดีครับสวัสดีจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคลิปนี้นะครับเข็มจีราต้องรอด EP 2ในการ recap รีแคปก็ฝากก่อนนะอย่าฝากก่อนใครถ้าสูยังไม่ได้ไปดูก็ไปติดตามได้ที่ไอฉียี่นะครับทุกคนแต่ถ้าสูว่า recap ก็อย่าลืมช anel แฟนบอยด้วยนะครับใช่แล้วครับ เอาละสำหรับ EP นี้คิดเห็นอย่างไรอะไรยังไงกันบ้างขออนุญาตออกตัวก่อนนะในระหว่างที่ฟังในระหว่างที่พูดขออนุญาตจกตังโมไปด้วยนะคะ แรงมาก แรงมาก สิ่งที่เราจะพูดนะครับ เราจะพูดถึงน้องแว่นก่อนดูซิจะจบสโนไหม เดี๋ยวเอาว่ามา เห็นปะเห็นปะโอ้ อยากฟังอ่ะอยากฟังเลยน้องเอิญของพี่เองอุ้ย หืม อ่ะถ้า เคลมด่วนนี้เหรอ ถ้าพูดถึง มีเสน่ห์มากนะ เอาจริง ไม่ถึง ๆ ไม่ เอา ถึ จ ง ริง ไม่ถึงชันวิชใช่ไหม ๆคือทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลยสำหรับชันวิทย์และเจด อืม ชันวิทย์เนี่ยส่วนตัวมองว่าเฮ้ย EP เนี้ยดูแบบ โดยเฉพาะมุมข้างอะมุมข้างประหารมากนะ เอาจริง มีคนจะตายแล้วเจ๊อย่าเจ๊อย่าทำเยอะกว่านี้ อาจจะแตงโมแบบ เธอห้ามแย่ง ก็ได้อะไรเงี้ย เธอห้ามแย่งฉัน โอเคฉันดีลกันแล้วฉันไม่แย่ง โอเค มุมข้างประหารมากโดยเฉพาะฉากที่เอ่อที่สลบสลายแล้วนอนลงไปนั้น แล้วมีแสงไฟสาดส่องลงมาที่กลางหัวนั้น โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาบอกเลย ออร่าเทพบุชเนาะ จริง ส่วนเจดอืมเจดอะมองว่า EP เนี้ยดูมีเสน่ห์ขึ้นกว่า EP ก่อนอีก มากมาก เนาะ ใช่ บูสุด อาจจะด้วยการแสดงของน้องที่มันดูเป็นธรรมชาติมากอ่ะ มันก็เลยแบบ โอ้ มีเสน่ห์จังเลย ๆแล้วดูโซน จริง ผมดูโซน มันดูแบบด้วยแล้วก็ด้วยบุคลิกของตัวละครนี้ด้วยมั้ง มันก็เลยดูดีจังเลยอ่ะมีเสน่ห์แบบน่าดูน่าติดตาม อยากดูเขาอยากฟังเขาพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมีอะไรอ่ะ อืม คือมันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ได้เป็นเส้นแฟลตอ่ะ พอดูเสร็จแล้วมันจะเริ่มมีมิติว่าวันนี้เริ่มเห็นความเป็นศิษย์เอกใดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง กู ตอน ก็ แรก สิท ด้วย ธิ์มี ด้วย อาจารย์หนึ่งบ้างอะไรอย่าง เอ เงี้ย อ คือด้วยส่วนตัวนึกว่าแบบด้วยความศิษย์เอกคือครูอุประโลกเองอ่ะเข้าใจประเด็นปะ EP ที่แล้วใช่ไหม อารมณ์อีพีที่แล้วอ่ะเราจะรู้สึก โน ว่าแบ ห บ นึ่งอะ เออ คือแบบใช่เหรอศิษย์เอกคืออะไรคือกูยกตัวขึ้นเองว่าเป็นศิษย์เอก ไม่มีใดๆแค่โอเคมีอะไรได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้วันนี้คือแบบถึงเวอร์ชันที่แบบอ่า มีพลังมีเขาเรียกอะไรนะมีมีครู เป็นสิทธิ์มี อ่า ครู เป็นศิษย์มีครู เลิศ ว่าไม่ได้ แต่ EP นี้ก็ทำให้รู้ว่า อ๋อ ทั้งสองคนน่ะ เขาก็เหมือนมาแย่งกันจีบเข็มจีรา เพราะตอนแรกอะคิดว่าตัวของชาญวิทย์อะ อืม ยังแอบคิดตั้งตอน EP หนึ่งนะแอบคิดว่าเฮ้ยมันแอบมองเจดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพิ่งมารู้ EP นี้ว่าอ๋อเขามาแอบตามเข็มจีราอยู่แล้วก็แบบเอ้ยมาเป็นคู่แข่งกับเจด อืม แข่งกันไป ฉัน แข่งกันมา ว่านะ ฉันว่าแบบ ฉันจะบอกว่าแค่ฉากเตียงตรงนั้น ฉันว่าเดี๋ยวมีผีผลัก ด้วย เพราะว่าคือส่วนตัวพี่ว่า เจดอะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยไอ้แว่นมันเป็นคนดีเหมือนกันนะเดี๋ยวปะ คือแบบว่ามันเป็นคนดีเหมือนกันนะ คือแบบไปช่วยไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เขาก็อยากแบบ อยากให้แบบเรื่องราวมันเกิดในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่อยากเกิด มันไม่อยากให้มันเกิดแบบเรื่องราวเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ย มันเขาก็เลยรู้สึกแบบว่า มันก็เลยเจอสายตาแบบนั้นของทุกคนเข้าไปไง อย่า สายตาสับ คือ แต่ เขา ว่า เรียกอะไรนะ เป็นอารมณ์แบบว่าตีกันเหรอ เดี๋ยวก็หัวปีท้ายปีนะ จะบอก อืม อืม จริงจริง นะว่าไม่ได้นะ แต่น่ารักเนอะ
น่ารักอ่ะความเคมีใดๆแล้วก็มันมีความรู้สึกเขินส่วนสูงเหมือนกันเนาะพอคู่เนี้ยชาญวิทย์ก็แบบสูงโปร่งโล่งสบายแต่พอเป็นเจดนี่ก็มันจะมีความหลั่นลงมาแบบนิดนึงแบบพอระดับสายชั่นตาพอดีกำลังดีอะไรอย่างนี้มันก็เลยดูแบบมีน่ารักนะสองคนนี้สำหรับคู่นี้นะเคมีดีมากเนาะจริงเคมีออกอุ๊อ่ะเคมีออกคือตอนแรกอ่ะดีไม่รู้สึกเท่าไหร่เนอะอืมอีพีที่แล้วไม่รู้สึกเพราะยังอาจจะยังไม่ได้ปะกันโดย100%ไงจริงเพราะอีพีนี้ปะกันเข้าไปหน่อยก็แบบเอาเลยมึงเหมือนกับแบบมวยถูกคู่อ่ะพร้อมชกก็เลยเป็นไงล่ะมันน่าติดตามสำหรับอีพีถัดไปใช่ยกยอดเรื่องแบบว่าความชอบส่วนตัวไปก่อนนะยกไปก่อนปึ้งคือส่วนตัวรู้สึกว่า EP เนี้ยสองตัวละครนี้คือทั้งเจดกับชาญน่ะมันอย่างที่จุกกี้บอกก็คือบอกว่ามันมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วอืมก็รู้สึกเนาะแบบมันเห็นใช่ชัดเจนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าอันหนึ่งเขามีแอร์ไทม์อืมอืมเขามีซีนให้เล่นอืมอะไรอย่างเงี้ยและในซีนที่เล่นน่ะมันดูมีคาแรคเตอร์ที่ออกมาอย่างชัดเจน อืมได้ออกไหมคาแรคเตอร์เขาชัดกรีแล้วก็แล้วก็มันก็เลยทำให้เราเห็น development ของตัวละครเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแล้ว development ที่เขาใส่มาลูกเล่นที่เขาใส่มาพี่ว่ามันลงตัวพอมันลงตัวเสร็จปุ๊บมันก็เลยแบบว่าเสน่ห์ของตัวละครมันก็เลยยิ่งเพิ่มขึ้นในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของวิธีการเล่นและเรื่องของนักแสดงที่มันเล่น มันก็เลยกลายมาเป็นแบบองค์ประกอบมันลงตัวสารที่มันต้องการส่งมาถึงเรา มันก็เลยมีมิติที่เหมือนมีเงาเข้ามาตามตัว เช่นเรารับรู้แล้วว่าเขาก็ต้องการพูดเรื่องอะไร แต่เราก็รับรู้เหมือนกันว่าตัวละครตัวนี้อาจจะรู้สึกแบบไหนยังไงไปด้วยในตัวถูกปะอะไรอย่างเงี้ย โนและอีกมิติหนึ่งก็คือแบบว่าตายแล้วความเอ็นดูของตัวละครสองตัวเนี้ยที่เราคลิกกับเขาอ่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยด้วยความที่เล่นดีบอกเลยว่าเล่นละเอียดมากแล้วน้องคือสายตามไม่มีหลุดคำว่าแบบ lack of your eyes อะคือมันกลายมาเป็นแบบว่าในตาคือไม่หลุดเลยอะว่าแบบเฮ้ยน้องมันกำลังเล่นอยู่น้องมันกำลัง catch up สิ่งที่เพื่อนๆกำลังพูดตัวละครอยู่ด้วยกันเนี่ยกำลังเล่นอะไรเงี้ยมันไม่หลุดอะนั่นหมายความว่าพอทุกครั้งที่มีภาพกล้องไปจับหรือว่าอินเสิร์ตขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกได้ว่าแบบว่าเอ้ยเขากำลังอยู่กับมวลบริบทนั้นๆอยู่ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเชื่อไปใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยสำคัญจริงๆนะเพราะว่าบางทีอ่ะการถ่ายอินเสิร์ตมาแล้วมันแบบมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้ออกมาด้วยปุ๊บอ่ะบางทีมันหลุดเนาะมันทำให้เรารู้สึกแบบแล้วมึงคิดอะไรอยู่ในฉากนี้มึงยังอยู่ปะเนี่ยอะไรเงี้ยมีร่างแต่ไม่มีวิญญาณปะเนี่ยคือกายหยาบอย่างเดียวเหรออะไรเงี้ยมันเห็นไงแต่อันนี้มันมีหมดอ่ะมันมีนักแสดงมันมีตัวละครตัวนั้นอยู่ตรงนั้นด้วยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ะดีค่อนข้างละเอียดอันนี้ต้องชมนะเพราะว่าคือ เพราะถ้าสมมุติเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนยังไงก็แล้วแต่พอการทำคอนติเนียหรือว่าการแบบอินเสิร์ตมาบางทีที่แบบว่าถ่ายเก็บอะเนี่ยออกปะเราเลือกที่เขาเอามาร้อยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเกิดมาเป็นว่าดันซีนอื่นมันสวยแต่ว่ากลายมาเป็นนักแสดงแบบตามันแหลกอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะเลือกมาใช้ก็ได้เพราะซีนอื่นแบบองค์ประกอบอื่นมันสวยอะเนี่ยออกปะอืมแต่อันเนี้ยมันสวยไปหมดแล้วนักแสดงก็อืมยังอยู่กับซีนอะไรเงี้ยมันก็เลยชอบจังอะไรอย่างเงี้ย อืมอันนี้ยกยอดจากความแบบชอบส่วนตัวไปเนอะแล้วก็พี่รู้สึกว่าสองตัวละครตัวสองตัวเนี้ยมันเหมือนมีกิมมิคที่เข้ามาเล่นน่ะเหมือนคนหนึงเป็นเจ้าที่อีกคนหนึงมันนิวคัมเมอร์นึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือการไฟท์กันระหว่างสองคนเนี้ยมันคือแบบระหว่างโปรเทคเตอร์กับนิวคัมเมอร์มันกลายมาเป็นแบบตายแล้วเอ้าเธออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นไม้กันหมาอยู่ดีๆคืออยู่ดีอยู่ๆไม้ก็ได้กับหมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอารมณ์แบบประมาณอุ๊ยขอโทษไม่ใช่หมายถึงฉันเปรียบเทียบนะฉันไม่ได้นี่นะไม่ได้นี่นะแต่ว่าคือชอบแบบความน่ารักอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคือตอนที่บอกว่าตอนที่เขาโทรมานะแล้วก็แบบมีอาหารหมาแล้วประเด็นก็เคือใช่ออคืออะไร แล้วประเด็นที่จับได้คือแบบว่าเราไปแลกเบอร์โทรกันตั้งแต่วันไหร่อันเนี้ยเก๋ชอบจังเลยอ่ะดูแล้วรู้สึกแบบอันนี้มันคือลองแล้วมันนึกสภาพความเป็นเจ้าที่เนอะเนาะมันว่าแบบว่าแทนที่จะถามเรื่องอื่นใด
ถูแลกกเปิดตอนไหนอันเนี้ยมันเลยดูแล้วรู้สึกบทมันเข้าปากแล้วบทมันเข้ากับตัวคือตัวแล้ววิธีการตัวเจดถามแล้ววิธีการอืมเล่นของเจดอ่ะมันแบบสมแล้วที่เป็นเจดอะไรอย่างเงี้ยมันดูใช่ใช่อะไรเงี้ยมันเลยดูแบบโอ้โหเสน่ห์มาเยอะมากอย่างนี้จริงๆเนาะน่ารักจริงจริงชอบซีนอาหารหมาเหมือนกันเนาะเข้าใจตัดออกมาแล้วแบบว่า เอ เป็นอาอหารหมา บึ้งคือการยุ่งเรื่องชาวบ้านคืออาหารหมาที่แท้จริงๆอะไรเงี้ยเออเลิศเอชอบอะไรอย่างงี้ดีแล้วมันเป็นซีนแบบนี้ด้วยนะเป็นซีนจากเป็นซีนจากชาญวิทย์ไงนึกออกปะอะไรมันอืก็เลยแบบมเก๋ดีชอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยชอบอันนี้ก็เลยเป็นของคู่นี้ใช่ มูฟไหมmove ได้ move มาที่จะเอาตัวละครก่อนหรือจะเอาภาพรวมก่อนได้หมดเลยจะเป็นคู่ไหนก็พูดคู่มาแล้วก็พูดคู่เอาคู่ไปไหนคู่ต่อกันไปละพูดกันแล้วเดี๋ยวเราไปพูดภาพรวมทีหลังโอเคโอเคถ้าสำหรับพ่อครูเอาครูพ่อว่าไปครูและเข็มจีรา ยังไงยังไงหรอ เอาฉันพ่อครูก่อนชอบซีนไหนระหว่างพ่อครูกับเข็มจีราชอบซีนไหน เป็นไรเจ๊ชอบพ่อชอบพ่อครู ฉันไม่ได้ถามว่าชอบใครฉันถามว่าชอบซีนไหนผมเสียอ๋อบอกค่ะบอกหน้าเน็ตค่ะไม่ก็พ่อครูอ่ะทำไมแบบพ่อพูดทำไมอ่ะขอพูดถึงพ่อครูก่อนละกันว่าไปด้วยความที่เราชอบส่วนตัวด้วยหนึ่งแต่ถ้าอาทางพี่ปอนว่ายกความชอบมองข้างๆก่อนออเออค่ะยกออกไปก่อนค่ะเมื่อกี้จับแรเห็นภาพกเห็นภาพเห็นเหมือนแบบผมยาวแล้วต้องเอาใช้ผมนัดหูอะฉันแบบโอ้มันไส้เออคือความไม่รู้จะชอบอย่างเบปากมหนึ่งเลยนะ องบนขนาดไหนแล้วอะว่า ความชมาอบอย่างหนึ่งนะชอบน้ำเสียงโอเควันนี้ใช้น้ำเสียงของเก่งสารสารพัดมัลติเวิร์สเฮ้ยมันมีความรู้สึกว่าเขาเข้าจังเลยกับเวลาที่เขาท่องบทสวดใดๆอย่างเงี้ยมันมีความขลังแล้วเรามีความเชื่อว่าเขาคือพ่อครูจริงๆนึกออกไหมอืมนี่แหละคือวันนี้นะที่เห็นชัดๆเลยคือการใช้เสียงอืมอย่างที่สองเพิ่งเคยเห็นฉากที่ย้อนอดีตแล้วทำผมปัดเป๋แบบผมแบบเปิดเมเขาเรียกงอะไรนะเออว้าวเหมือนเสียงหลงมันมีคือถ้าเป็นความแบบโอ้ไม่เคยเห็นแฟนช่องจะบอกว่าออกนอกหน้ามากค่ะเวอร์มากไม่มีจ้าเหรไม่มีจ้าอสาบานก็ตายเปล่านะคะฟ้าผ่ารวดๆเลยนะคะเสียพลังงานฟ้าผ่าด้วยค่ะนี่แหละมันก็ว่ามาเลยมีความแบบเอออีพีเนี้ยชอบการใช้เสียง อืมเป็นหลักเลยอันดับต้นเลยอันดับหนึ่งเลยสำหรับตัวของพ่อครูหรือเก่งส่วนน้ำปิงนั้นส่วนน้ำปิงนั้นจะมีความรู้สึกว่าอีพีนี้ถ้าเทียบกับอีพีที่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าอีพีที่แล้วนางมีการแบบเผชิญกับภัยอันตรายใดอืมๆทั้งกับผีจากนู่นนี่นั่นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอีพีเนี้ยตัวของเข็มจีราอืมมันมีความที่แบบมันดูไม่เขาเรียกอะไรนะพี่ปอนมันแบบมันไม่มันไม่แบบนิ่งใช่ไหมมันนิ่งไปเออใช่ไหมมันมันนิ่งไหมมันนิ่งแบบเริ่มเขาเรียกอะไรมันมันมันแฟลตอย่างเงี้ยอืมมันไม่มีอะไรมันที่เป็นวืบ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 อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกแหละว่ามันไม่มีฉากแบบผีใดๆที่มาทำอันตรายกับน้มีำกับแค่อันกับตัวเดียวไงของเข็มเห็นหรือเปล่าล่ะจีรามีแค่ฉากเดียวอืมแล้วแล้วตรงนั้นน่ะหนึ่งคือโอเคแหละด้วยความมืดแต่ด้วยความที่สองคือมันเหมือนมันเราก็เห็นนะว่าการเก่งใดๆนั้นค่อนข้างชัดแต่ที่เหลือทั้งหมดมันแฟลตอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่า
สำหรับอีพีนี้ที่ให้ของน้ำปิงเลยนะคือฉากที่เหมือนทำท่าโดนบีบคออ่ะ อันเนี้ยเห็นเราเชื่อเลยเฮ้ยอันเนี้ยเก่งนะต้องบอกเลยว่า ใช่ไหมว่าโดนว่าแบบ ใช่ มันมีแองเกิลบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อได้เลยว่า อันเนี้ยเขาโดนคนอื่นกำลังบีบคออยู่จริง ๆ มันไม่ได้แบบเป็นการ acting แสดงว่าแบบฉันโดนบีบคออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเพราะเราเห็น เฮ้ย ว่า มันมีการลอยขึ้น คอ แบบ มันเกรงด้วย แล้วก็ให้รู้สึกว่า จริง เหมือนกระโดนจริง ๆ อะไรเงี้ย ใช่ อันนี้แอบ ใช่ เป็นไปนิดนึง ถ้าวันนี้ถ้าให้กับการแสดงน้ำปิงต้องให้ฉากนี้จริง อือหือ ไม่ให้ฉากทำกับข้าวหรอทำกับข้าวแซ่บอยู่นะ เห็นไหม ๆ ล่ะมาถึงเราซดเรียบ แซ่บถ้าฉันทำฉันก็แซ่บเหมือนกัน ปิดคลิปค่ะเลิกค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่รีแคปแล้วค่ะบาย อันนั้นคือน้ำปิง อันนี้คือน้ำอะไรคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็มีประโยชน์อยู่ ไม่ใช่ฉันถามว่าเธอเป็นน้ำหรือเปล่าไม่ใช่เป็นน้ำเปล่าจะเป็นน้ำเปล่าอย่างนี้เฉยๆแล้วเอกเลยชอบพ่อครูกับน้ำปิงฉากไหน เออถามว่าชอบฉากไหนเหรอเอาจริงๆนะอันนี้EP 2อันนี้พูดตามตรง อืม คือส่วนตัวเลยส่วนตัวจริงๆ มีความรู้สึกว่ามันแฟลตมันเฉยๆ นิ่งๆ คือถามว่าไอเขาเรียกอะไรนะออร่าความหล่อใดๆของพ่อครู ไม่ต้องพูดถึงคอสตูมที่ออกมาที่มันฉีกขนบของความเป็นความเป็นแบบว่าพ่อครูใด ๆ ที่เรามีใน หมอ ภาพ ทำหมอ มัน ผี ใช่ อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย โอเคอยู่แล้ว แต่แต่เราสิ่งที่เราเห็นคือโอเครอบเนี้ย มันมีความเขาเรียกอะไรนะ มีความคาถาอาคมเยอะขึ้น อืม พยายามไฟเยอะขึ้น อืม แต่ในองค์รวมมันอาจจะมันไม่หวือหวาเท่าอีพีที่แล้วอะ อืม อีพีที่แล้วรู้สึกส่วนตัวคือมันวึ๊บเหมือนขึ้นรถไฟเหาะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แต่อันนี้มันมาฟึ๊บแล้วมันหลอดเลย แล้วก็นิ่งไปแล้วก็โผล่มานิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้ส่วนตัว ใช่ รู้สึกอย่างนี้ ใช่ อาจจะอย่างที่เจคบอกแล้วว่าอีพีที่แล้วอ่ะมันปูมามันทำให้เราเห็นแบบโหผีขนาดนี้เลยเนาะผีขนาดที่ว่าเรายังมีความรู้สึกว่าโอเคเข็มจีราต้องรอดกูก็ต้องรอดให้ไปถึงEP 12อ่ะนึกออกไหมแล้วพอมาEP เนี้ยมันมีความรู้สึกว่าโอ้ยถ้าป้าอยู่ป้าก็ดูได้โดยที่ไม่ต้องคุมผ้า คือมันไม่มีตุ้งแช่ ใช่ใช่เพ มัน ราะฉะ มี นั้น แค่ฉากเดียวที่อะไรนะ ที่จากโดนสิงอ่ะปุ๊บหันกลับ ปึ๊บ อันนั้นอัน แค่ เดียว นั้น ที่ป้าจะ เองแค่ ป้า นั้น อาจ เอ จะสะ ง ดุ้ง เพราะฉะนั้นพอตั้งแต่ EP พอเราดู EP 1มาแล้วเรามาดู EP เนี้ยเพราะฉะนั้นเราอ่ะจะคาดหวัง พอคาดหวังปุ๊บเราจะแบบหน้าต่างเปิดไว้ไหมอ่ะอันนี้มีไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบไปตลอดแต่ว่าไม่มีอะไรนี่นะอะไรแบบเนี้ยมันก็เลย มันดูว่าเสน่ห์ของเรื่องเนี้ย มันคือผีเนาะความรู้สึกแชมป์นะ EP 1นะแต่พอมา EP เนี้ยแล้วพอมันมีน้อยลงมากเลยอ่ะก็เลยแบบ หล่ออะไรเงี้ยเสียดายจังอยากเห็นอยากให้มันมีอะไรอย่างนี้ ยัง มาก หาก ว่านี้ กูอยู่หรือ กูอยู่หรือ อันนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ ส่วนตัวเลยนะแอบเสียดายแอบอยากให้มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้เนี่ยอุตส่าห์เปิดตัวมาแบบหากกูอยู่หรือ ให โด ญ่ ยการที่ มากนะ โอ้โหเฮ้ยมันขนาดนั้นนะแค่ประโยคสั้นๆนิดเดียวแต่มันอิมแพกขนาดนั้นน่ะในหัวมันก็เลยแบบคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่า เช่นนะการที่ไล่มนต์คาถาโพเทโกแม็กซิมานั้นนึกออกไหมแล้วมีผีอะไรเดินมาปึ้งปังแล้วเนี่ย มันอาจจะแบบว่าหากูอยู่หรือปุ๊บแล้วมันจะมีอะไรที่เฮ้ยเพิ่มปุ๊บมากกว่านั้น แล้วพ่อครูสวดมนต์เสร็จพอสวดมนต์ซะหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันนึกออกแล้วมันอาจจะขาดฉากที่เขาเรียกอะไรนะฉากที่แบบปังปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ปุ๊บนึกออกไหมอาจจะพูดไม่รู้ความเท่าไหร่นะแต่แบบเหมือนแบบสมมุติถ้าเป็นพ่อครูสวดปุ๊บแล้วมันมีฉากที่แบบเป่าสักทีนึงแล้วแบบปุ๊บ
จังหวะดนตรีอาจจะเล้าอยู่แล้วพอเป่าปั๊บทุกอย่างเสียงเงียบแล้วเอฟเฟกต์มันมาปึ้งอย่างเงี้ยทีนึงอ่ะมันจะว้าวมันจะดึงแล้วแบบมีไฮไลท์มันมีไฮไลท์มันมีแบบมันมาแต่สายแบบปึ้ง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 แล้วมันปึ้งแล้วก็เงียบไปมันก็ต่อมอะไรกันมันมีปึ้งอะไรเงี้ยสมมุติว่าฉากกูอยู่หรืออย่างเงี้ยพอพูดเสร็จปุ๊บแล้วแบบมีผีมาอีกห่าหนึ่งแบบว้าวแล้วพอครูสวดมนต์แล้วฟึบอีกทีนึงเผาไหม้ไปให้หมดโอ้โหเนี่ยมันจะได้ใจเราประมาณนั้นคือมันไม่มีซีนที่ทำให้เรารู้สึกว่าพ่อครูเก่งหนึ่งแล้วก็พ่อครูกำลังงัดงานกับสิ่งที่มันก็เก่งอีกหนึ่งเพราะว่าคนนั้นแบบมาแบบโอ้โหแล้วเราก็แอบอยากรู้อีกนิดนึงช่วยแพลมออกมาให้รู้หน่อยว่าสาเหตุอะไรยังไงแบบค่อยๆแพลมมันทีละนิดก็ได้ว่าทำไมถึงจะต้องแบบหากูอยู่หรือเนี่ยมาจากไหนใดๆอาจจะค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อะเพราะมันใหญ่มากจริงๆต้องยอมว่าแม่นางคนนั้นตอนนั้นน่ะมันใหญ่จนกระทั่งแบบมันใหญ่จนที่แบบมันเล่นจนแบบว่าคือปู่อ่ะหมอเสกอ่ะพ่อหมอเสกอ่ะยังงัดง้างไม่ได้อ่ะแต่ว่าอีพีเนี้ยมันกลายมาเป็นแบบปึ้งปั๊บแล้วสวดมนต์อย่างเดียวแล้วก็อยู่ผีไฟไหม้ไปเลยปึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันยังไม่มีแบบอะไรที่มันสามารถแบบดูแล้วรู้สึกแบบแล้วก็มากรีดแบบว่ายุ่งกับมายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ยมันส่วนตัวพี่รู้สึกนะว่าอย่างที่แชมป์บอกก็คือมันกลายมาเป็นแบบว่ามันไม่มีแบทเทิลซีนที่มันจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบว่าอาคมของพ่อครูมันดูแบบเข้มขลังกับการต่อสู้ของแม่นายอะไรของนางอ่ะมันดูแบบมันดูสมน้ำสมเนื้ออะไรเงี้ยมันยังไม่เห็นการงัดงานที่ยังไม่เห็นการงัดงานที่คู่ควรอะไรอย่างเงี้ยพอนั้นมาแล้วแบบพอไฟเผาปุ๊บแล้วบอกอ้าวจบแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยจะได้นิดเดียวมันดูแล้วรู้สึกแบบ มันดูไฟเผาอะคือถ้าใส่ซีนไฟเผาอะความรู้สึกแบบว่าถ้าเอาจริงด้วยอาคมอันแก่กล้ากับเขาเรียกอะไรอ่ะด้วยตรงนั้นเนี่ยมันควรจะฟึบแล้วมันฟึบไปเลยด้วยซ้ำไปมันไม่ต้องรอมันไม่ต้องรอให้มันเบิร์นน่ะแต่นี่มันควรจะฟึบแล้วแบบปุ๊บไปเลยว่านี่แหละพลังเห็นด้วยอะไรประมาณนี้คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าวันนี้ EP นี้นะ EP นี้น่ะซาวสำหรับพี่ซาวไม่ได้ทำงานซาวนะไม่ใช่เสียงของนักแสดงนะพวกซาวที่ใส่เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีซาวอีกแล้วว่ะเฮ้ยซาวหายว่ะเฮ้ยซาวทำไมมันซาวมันแบบน่ารักอย่างนี้วะเฮ้ยซาวมันส่วนตัวพี่นะเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่ทำงานกับพี่ตรงที่แบบว่าเฮ้ยซาวอ่ะคือซาวมันควรจะเข้ามาแบบรู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักจังเลยแล้วเราอยู่ๆก็เข้ามาแล้วเราแบบอยู่ๆไม่ได้รู้สึกอ่ะนึกออกปะมันควรจะเข้ามาแล้วมันช่วยสร้างอีกมิติหนึ่งให้กับความรู้สึกของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือรู้สึกว่าพอมันมีเข้ามาปุ๊บอะมันใช้ซาวด์ลีดความรู้สึกของตัวละครมากกว่าการให้ซาวด์เนี่ยมันทำงานโดยการที่ขยายภาพอารมณ์ของตัวละครมันก็เลยกลายมาเป็นว่าเรารู้สภาวะอารมณ์จากการนำของซาวด์ประกอบซาวด์พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะมันเหมือนส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าเสน่ห์ของเรื่องมันน้อยลงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเดาอารมณ์ของตัวละครได้ก่อนหน้าที่เราจะเห็นการแสดงของตัวละครปุ๊บเนี่ยมันจะกลายมาเป็นแบบก็อย่างนี้ไงก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้ไงในช่วงเวลาสั้นๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าบอกว่าเสน่ห์ตรงนั้นมันหายไปแต่ถ้าสมมติว่าซาวมันควรจะมาไหมใช่มันควรจะมามันควรจะมีไหมใช่มันไม่แบบซีรีส์มันควรไม่ใช่แบบว่าพูดกันตามความเป็นจริงมันไม่มีเสียงเพลงประกอบอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะไม่งั้นมันไม่มีสารและสิ่งของการใช้ซาวหรอกถูกไหมล่ะแต่ว่าซาวมันเข้ามาปุ๊บมันควรจะทำหน้าที่ของการเป็นซาวประกอบเป็นซาวเอฟเฟกต์ไม่ใช่ลีดดิ้ง
มันควรจะมันก็เลยกลายมาเป็นว่าซาวในอีพีนี้ส่วนตัวของพี่มันคือมันมันทำงานเกินหน้าที่ไปนิดนึงมาอาจจะผิดจังหวะไปนิดนึงวอลลุ่มที่มาอาจจะเยอะและใหญ่ไปนิดนึงเพราะบางทีพี่รู้สึกนะว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมตัวละครมันก็พูดอยู่นะแต่ทำไมซาวมันเข้ามาแบบมันแทรกถึงขนาดที่ขั้นที่บอกว่าต้องเงี่ยหูฟังว่าตัวละครพูดอะไรแล้วมีซาวมันหนักอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยประมาณหนึ่งคือถ้าสมมติว่ามันช่วยสร้างแบบตึ้งตึงตึ้งตึกเข้าใจได้ว่าตอนนี้เขากำลังจะอันนี้กันเนอะนี่น่ารักดีเนอะอะไรเงี้ยมันโอเคนะส่วนตัวพี่รู้สึกโอเคเพราะอันนี้มันซาวตามอารมณ์แล้วก็ช่วยขยายสภาวะของตัวละครแต่บางทีมันลีดมาแล้วเรารู้สึกแบบแล้วลีดมาแล้วไม่มีอะไรอ่ะเช่นซาวตื่นเต้นเปลี่ยนซีนปั๊บทรานซิชันซีนปุ๊บซาวตื่นเต้นปุ๊บแต่ไม่มีอะไรไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นแบบอะไรวะEP นี้ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไม่ค่อยทำงานกับพี่เท่าไหร่กับซาวนะไม่ค่อยถ้าเทียบกับโปรดักชันดีไซน์ของ EP หนึ่งรวมนะภาพแสงสีเสียงใดๆอย่างเงี้ย EP หนึ่งพี่ว่าส่วนตัวคือมันเป็น EP ที่ต้องทุบหัวเข้าบ้านเนาะพอดูหัวเข้าบ้านเสร็จปุ๊บอะมันก็จะมาค่อยๆไล่เล่านี่แหละว่าจะเป็นเรื่องอะไรตัวละครเป็นแบบไหนปมมันคืออะไรมันก็จะคลายลงมาแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าการคลายลงมาของ EP 1กับ EP 2อะมันอยู่ชิดกันมากแล้วเส้นในการคลายมันเนิบเลยไงมันกลายมาเป็นจากที่แบบภูเขาสูงกลายมาเป็นที่ราบเลยอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกแบบอาจจะต้องมีที่ราบสูงหน่อยนึงไหมนึกออกไหมมันยังไม่ควรจะลงที่ราบเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันลงแล้วแบบดิ่งเกินจนทำให้เรารู้สึกแบบบางทีนะมันในระยะเวลานั้นน่ะมันดูไม่นานนะจริงๆแต่ว่าในขณะที่เราดูเราแอบคิดนะว่าแบบว่าทำไมมันเว้นเวอร์จังวะส่วนตัวนะมันนานเทคไทม์ไปนิดนึงอะไรเงี้ยเกินกว่าเส้นเรื่องที่มันแบบอย่าง EP หนึ่งมันกระชับหมดเนาะปุ้งแล้วกระชับอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเก็บงานดีทำนู่นทำนี่ปุ๊บปล่อยเลยเล่นเลยเอามาเก็บเลยอะไรเงี้ยอีรอบนี้ก็มีเนาะกับไอความแบบคุณธรรมเหมือนกันอย่าง EP หนึ่งเคาะประตูจะได้ไหม EP เคาะประตูนะ EP นี้คือพี่วอนเนาะผีไอวิญญาณตามพี่วอนแล้วก็ในที่สุดคือผีก็เข้าพี่แร่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีเนาะมันก็เริ่มมีแบบว่าเหมือนกับคราวนี้มันเหมือนแทสเนาะของแต่ละ EP ว่ามันจะต้องแบบมีอะไรเพื่ออะไรให้ไปทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยEP หน้ามันจะมีไหมนะเรื่องป่ะอารมณ์แบบประมาณเนี้ยแทนที่มันจะเป็นเรื่องเล่าของเรื่องราวของทั้งเข็มจีรากับอันเนี้ยมันเลยกลายมาเป็นตอนเนี้ยมันเริ่มรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรใน EP 3ไหมหรือถ้าไม่มีมันจะยังไงจะเล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้รู้สึกได้ว่าการเห็นผีมันจะเริ่มมีดีในการแบบไปช่วยชาวบ้านเขานะอะไรอย่างเงี้ยไม่อย่างนั้นน่ะเจดมันก็คงไม่อยากกลับมาเห็นผีเหมือนเดิมป่ะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะอยากมาเห็นแล้วก็อาจจะอยากมาช่วยอะไรอย่างนี้ใดแล้วก็วันนี้เราได้ยินพ่อครูพูดเยอะสู้เยอะมากเพราะ EP หนึ่งไม่ค่อยพูดเลยเนาะ EP หนึ่งร่ายอย่างเดียวเนาะร่ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยเก่งมีวิธีการออกเสียงสอเสือที่มันไม่ปกตินึกออกปะเหมือนจะเป็นสอเสือแบบฝอฝาสอเสือแบบลมออกข้างแก้มเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการพูดของไม่ใช่เรื่องผิดนะมันเป็นคาแรคเตอร์ส่วนตัวนึกออกปะครับเวลาพูดออกมาพวกที่มันเป็นพวกเสียงแบบวรรคสอทั้งหลายอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบอุ้ยแต่ละเก๋อันนึงคือเก๋นะเพราะว่าหนึ่งคือต้องบอกเลยจำตรงว่ามันมี beauty privilege มารองรับอันดับหนึ่งอันดับสองคือคาแรคเตอร์เหล่านี้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาวิธีการพูดนึกออกไหมมันกลายมาเป็นการสร้างคาแรคเตอร์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันในความเป็นจริงของมนุษย์มันก็จะมีคนแบบนี้ถูกป่ะวิธีการพูดสอเสือแบบนี้มันก็จะมีแบบสอเสือแล้วสมัยนี้ก็พูดกันเยอะด้วยทอทหารบางคนเป็นชอทหารด้วยซ้ำนึกออกปะเป็นทอบวกชอไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยถามว่ามันจำเป็นจะต้องเป๊ะต้องชัดไหมไม่มันคือเรื่องจริงมันคือความเป็นจริงของบุคคลคนนั้นถูกปะล่ะนึกออกไหมอะไรเงี้ยแต่ถามว่าส่วนตัวเนี่ยบางทีแมสเซจเวลามันฟังตอนที่ฟังอย่างเดียวนะมันไม่รู้สึกแบบหูอะไรวะเนี่ยสอเสืออะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่มันบางทีมันรู้สึกแบบมันมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกกระตุกแต่ไม่ใช่เรื่องผิด
แต่ว่าพอมันชินเราก็จะฟังได้อย่างอ๋อก็พูดแบบนั้นก็เหมือนกับเพื่อนเราคนหนึ่งที่พูดสอเสือแบบเนี้ยอะไรแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟังแรกๆอ่ะเพราะว่าวันนี้พูดเยอะมีบทพูดเยอะนึกออกไหมแต่เหมือนเดิมครับอย่างที่แชมป์บอกตั้งแต่แรกว่าวิธีการใช้เสียงของพ่อครูคือโอ้โหยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนบทสวดเนาะมันดูเข้าปากอะ มันดูขลังอ่ะมันดูเข้าปากอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัววิธีการพูดแบบเนี้ยมันมีมันต้องมีอินเนอร์บางอย่างนะที่ทำให้รู้สึกว่าอืมกว่าจะพูดคำนี้ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งพี่อะไรนะพี่ผู้ใหญ่ชื่ออะไรพี่ไซหรอการที่จะท่องแบบสักเคกาเมจรุเป็นมันจะต้องแบบกูจะอัญเชิญเทวดาคือแบบมันต้องบิ้วตัวเองก่อนเนาะซึ่งจะบอกว่าส่งเสียงขึ้นมาออกมาแบบนั้นได้อะและในขณะเดียวกันกับพ่อครูที่จะทำมนต์อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือเก่งเป็นคนที่เสียงเล็กบางเนื้อเสียงบางเนอะนึกออกปะแล้วเสียงจะเล็กๆจะไม่ใช่เสียงแบบเสียงทุ้มใหญ่กังวานแบบเนี้ยเนื้ออืเสียงมันจะมไม่ใช่เนื้อหนาๆใหญ่ๆอะไรจะเงี้ย ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านใช่ใช่แล้วอย่างเงี้ยคือมันเนื้อเสียงของน้องอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบเนื้อเสียงที่ทรงพลังไม่ใช่อืมใหญ่คุมครอบไม่ใช่เนื้อเสียงของน้องคือเล็กและบางแต่ว่าตอนที่มันมีอินเนอร์แล้วพูดคำแบบนั้นน่ะคือด้วยความที่พอมันมีอินเนอร์เข้ามาเนาะมันจะช่วยขยายตรงนี้จริงๆอย่างที่แชมป์บอกอะมันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โหแล้วที่สำคัญคือดิกชันเลิศ วิธีการพูดแบบบัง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 อย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหข้างในเขาคิดจริงๆอะว่าแบบว่ากูอยากจะช่วยผู้หญิงคนนี้กูอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันดูแล้วเชื่อมันดูแล้วเชื่อดิกชันมันทำให้รู้สึกแบบว่าเป็นตัวละครตัวนั้นได้มากกว่า50%ตั้งแต่วอร์ดดิ้งแรกอะอืมมันดี จริงอืมส่วนของน้ำปิงวันนี้อย่างที่เจคบอกแหละมันดูเนิบจริงมันนี่เนิบเพราะว่าในภาพรวมเนอะมันเหมือนแบบเพราะว่าเข็มจีราคือตัวละครในการดำเนินเรื่องใน12 EP ต้องมีเข็มจีราทุก EP ถูกปะล่ะถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคือมันคือความรู้สึกหลักของพวกเราได้เลยว่าแบบว่าเพราะใน EP 1โอ้โหเข็มจีราเผชิญโลกมาแบบโอ้โหที่สุดลุง เหมือนไปรบมานึกออกไหมผีแบบ what I know what ทุก you สิ่ think งอ๋ออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมาเคาะตู้จนกระทั่งมารถบัสจนกระทั่งมาแบบว่าหูไปในบ้านพ่อครูอะไรอย่างเงี้ยมันแบบหูมันเผชิญอะไรมาเยอะก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆ EP นี้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีไอ้ที่ผีที่แบบว่าไปบีบคออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันก็รู้สึกมันบางลงเพราะว่าเรารู้สึกว่าวิธีการการที่เขาจะเข้ามา attack เข็มจีรามันน้อย อืมป่ะมันก็เลยรู้สึกแบบมันดูแล้วอืมแต่แต่อันนี้คือความคิดเห็นพวกเราส่วนตัวนะครับทุกคนถูกเข้าใจต้องครับว่าบางคนอ่านนิยายมาแล้วเข้าใจว่าบางคนไปหาข้อมูลมาว่าเขาคือใครอะไรแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูเราต้องขอบคุณมากนะครับแต่รบกวนขอร้องเถิดอย่าสปอยเราอยากสนุกไปกับถูกต้องในทุกอีพีเนาะ เราไม่อยากรู้เราอยากลุ้นใชไปแต่ละ EP ใช่ใช่ใช่แต่เช่นจะมาพูดคุยว่าแบบว่าเอ้ยฉันรู้สึกแบบนี้มันดีจังเลยอันนี้ฉันไม่ชอบอันนี้ฉันไม่เห็นด้วยมาอันเนี้ยชอบอันนี้แบบยินดีต้อนรับจริงๆอ่ะอุ้ยแต่ว่าอย่างนี้นะแคสตอนเด็กเลิศนะพ่อครัวโอ้อ๋อเอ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 งานอดีนะจ๊ะคือคือแบบโอ้โหคือแคสมานี่คือแบบเหมือนแบบนกโขกพิมพ์เหมือนเลยเนาะจริงเหมือนหล่อเลยอ่ะแบบคือคือตอนแรกไม่คือค่อยรู้สึกนะ แต่พอมีฟ้าผ่าแล้วเห็นหน้าเต็มอ่ะโอ้โหโอ้โหหนูดีที่เขาน้องไม่ปล่อยมาเป็นแบบไงให้มันนี้ด้วยมีความโครงที่เป็นเหมือนพ่อเนาะครูจริงเออเนาะคือแบบตาเตออะไรเงี้ยแล้วพี่อีกเรื่องหนึ่งพี่รู้สึกว่าเด็กคนนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นแคสตอนที่เป็นพ่อครูตอนวัยรุ่นนะเป็นคนมีของนะ เพราะว่าตาเนี่ยสายตาระหว่างตัวละครพ่อครูอย่างพ่อครูพลันตอนหนุ่มอย่างเก่งน้ำปิงกับน้องไม่ใช่เก่งน้ำกับเก่งผลิตอ่ะกับน้องคนเนี้ยที่เล่นเป็นพ่อครูตอนวัยรุ่นตอนเด็กอ่ะโอ้โหสายตานี่คือแบบความเท่ากันเนาะของของจะบอกว่าอะไรอ่ะคือถ้าเราโตอ่ะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายได้นึกปะ แต่ไอ้พวกแต่สายตาจะไม่เปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันวิธีการที่แสดงออกอ่ะมันเปลี่ยนยาก
ถ้ามันไม่เจอไปจุดเปลี่ยนจริงๆเนาะแบบไปเจอแบบโหเปลี่ยนคาแรคเตอร์จริงๆได้อะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยโหมันเท่ากันเลยอะวิธีการเล่นมันคือเท่ากันเลยอะชอบจังเลยการวิจธีริงมองเล่นแล้วดิกชันเนิบช้าแต่มันคงเหมือนกันนึกออกปะคือเราใช่ลองมองเนี่ยลองมองย้อนกลับไปว่าโอ้โหแบบว่ะ เว้ยวิธีการจัดละเอียดพูนะดแต่ละทีมันใช้ตาพูดก่อนอะมันคืออืเป็นเด็กที่มเขาใช้ตาพูดก่อนที่จะแบบเปล่งเสียงอะดีดีบางคนใช้ริมฝีปากพูดก่อนเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สองคนเนี้ยมันมาแบบมันมาเหมือนอิมพรินต์กันอะว่าแบบว่าใช้ตาพูดก่อนอะไรเงี้ยดีอะดีชอบแบบชจริงอบเลยแล้วก็ตัวของแม่นายก็ชอบนะชอบที่แคสเอาพี่กรีนมาเล่นเนี่ยส่วนตัวชอบเพราะว่าเอ่ดูพี่กรีนมาตั้งแต่ตอนที่ถ้าเรื่องแรกที่ดูนะจะเป็นกระเช้าสีดา โอ้โหกระเช้าสีดาที่เล่นเป็นเป็นแฟนละครชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแต่อันนั้นน่ะเล่นดีมากนะเล่นดีมากแล้วเราก็มีตัวคาแรคเตอร์ตัวละครของเรื่องนั้นน่ะมันอยู่ในหัวเรามาตลอดแล้วพอมาเรื่องเนี้ยแค่โผล่มานิดเดียวแค่นั้นน่ะเราดึงรีมายด์คาแรคเตอร์ใดๆของเขาออกมาได้หมดเลยอะแล้วมันก็แบบโอ้โหถ้าใครพี่กรีนมาเล่นด้วยตัวนี้แสดงว่าตัวเนี้ยต้องไม่ธรรมดาเราจะต้องมีใดๆที่แบบแซ่บอะความรู้สึกแบบนั้นนะก็เลยคาดหวังแล้วเฝ้ารอที่จะได้เห็นเรื่องราวของตัวละครตัวนี้อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยแชมป์พอด้วยความที่อีพีที่แล้วอย่างเอกลองคิดดูนะอีพีที่แล้วนะหากูอยู่หรือเนี่ยมันเป็นไวอืรัลมทั่วเมืองนะเอาตรงๆพี่เชื่อว่ามันเป็นทันบึกไวสรัลถานโลกแต่ว่าพอวันเนี้ยเสียงของคำว่าหากูอยู่หรืออะมันถูกไม่เท่ากันมันถูกตีด้วยซาวด์แบบหัวเราะแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจพี่ปะ เข้าใจพี่เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหความแบบความเวลของตัวเนี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยพอเจอซาววันนี้เข้าไปเนี่ยฮิฮิฮิตลบมันดูเบสิกอะมันดูแบบอ่ะคุณนึกว่าแน่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันดูแล้วรู้สึกแบบมันคือมันดูแบบ minor management อะมันนั่งดูแบบหยุมหยิมอะคือเขาไม่ดูแบบว่าดูแบบภาพรวมแล้วแบบโป้งเดียวเล่นทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออ คือจากบอสกลายเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้อะไรคืออันนี้นะความรู้สึกส่วนตัวนะมี่ถึงบอกเลยว่าวันเนี้ยอีพีเนี้ยซาวไม่ค่อยทำงานกับพี่ซาวไม่ค่อยทำงานกับพี่แล้วซาวเนี่ยแทนที่จะสร้างอารมณ์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเกิดสภาวะบางอย่างเช่นการดีดตัวออกมาจากซีรีส์แล้วก็การไม่เห็นด้วยกับความรู้สึกนั้นๆที่ซีรีส์กำลังเล่าให้เราฟังอยู่กับตัวเราเองอะอะไรเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบม แล้วทำไมต้องหลีดกูขนาดนี้วะอะไรเงี้ยนึกออกปะคือแบบต้องชี้นำขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วอีกอันเนื้อคือเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นลดความเท่ของตัวละครที่ภาพในหัวของเราคือแบบโอ้โหไอ้ตัวนี้มันเจ๋งว่ะแต่พอวันเนี้ยซาวมันมาแล้วรู้สึกแบบไม่เข้ามือส่วนตัวพี่ไม่เข้ามืออืมอาจจะยังไม่อาจจะยังอืมของพี่นะ ต้องรอดูอีพีต่อไปใช่ใช่ใช่ว่าว่าไม่ได้หมายความจะยังไงว่ามันไม่ดีแบบรับไม่ได้สแตนดาร์ดนี้ไม่ไหวนะไม่ใช่นะจ๊ะเธอไม่ใช่ไม่ใช่มันคือดีอยู่แล้วแต่ส่วนตัวเราแค่เรารู้สึกแบบนี้เฉยๆนะใช่ครับมันจะดีขึ้นถ้าถ้ามันมันหนึ่งสองจะทำงานสามกับเรามากขึ้นแล้วได้ก็ดีมันจะกว่านี้ทำงานกับอะไรอย่างเรามากเงี้ยถ้าขึ้นแต่ว่าถ้ามันทำงานกับทุกคนแล้วก็ยินดีด้วยแค่นั้นเองมาเออเขียนมาบอกบอกเรามาเล่าได้ว่าพี่ให้เราคะฟังได้สำหรับหนูว่าโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยอืมว่าไปอืมไม่ติดจริงๆ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมีพูดคุยกันเนอะตอนที่แบบเบรกอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดูหลวมๆไหมบทมันดูแล้วใช่เหรอวะอะไรอย่างงี้ก็ไปนะใช่ไหมอะไรอย่างนี้เนอะนิดหน่อยคืออันนี้เป็นพูดกันภาพรวมแล้วกันว่าวันเนี้ยคือ ใช่ EP นี้คือมันดูหนึ่งคือเนิร์ฟสองคือซาวไม่ทำงานกับเราสามคือบทกับ acting มันมีแบบบางอันที่มันหลวมๆเนาะเราไม่เข้าใจว่าอยู่ๆมันจะต้องแบบ
อารมณ์ต้องเอาอ ขึ้นย่าง ข นี้ นา เหร ด อ นั้นเลยเหรอวะนึกออกปะ อืม แต่นะ เพื่ ต อ อน น สา ที่ มคนนะ ตอนที่ เอ คุยกัน อ อะไรว่าแบบแล้วมันต้องมึงมาด้วยกันเพราะตอนแรกคือมาบนบัสนี่เอมันยังอ นอนนั่งกอดแฟนอยู่ข้างๆเข็มจีราอยู่เลยนะนึกออกปะ อื คือมันควรจะ ม เป็นเพื่อนกันมาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ วันนี้เหมือนเหมือนอยู่ร้านเหล้าอ่ะ แต่เพิ่งนั่งกินเบรกกินข้าวด้วยกลางวันด้วยกันอย่างเงี้ยก็เลยงงนิ เอ ดนึง อ คือเราไม่รู้ว่าเขาตัดออกมาจากการที่บอกว่าอ๋ออีพาร์ทแรกที่มันแบบว่ามีการแบบแง่งกันจนกระทั่งมาถึงพาร์ทสองพาร์ทนี้จนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะอันเนี้ยมันไม่ถึงเรา มันยังไม่ได้ทำงานถึงเราว่าแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่คลิกกันนะ ตั้งแต่อันแรกตอนเช้าที่บอกว่าวาดเรื่องวาดรูปนึกออกไหมแล้วว่า อืม ชื่อเข็มจีราเหรอที่บอกว่าชื่อเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น อื ทอม ม ก็ อื เชื่ ม อนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้สึกว่ามันตีกัน เรารู้สึกว่ามันเป็นแซวกันธรรมดา ผู้ชายปากหมาหนึ่งแก๊งธรรมดาอะไร อื อย่าง ม เงี้ยประมาณนั้น แล้วพอมันเจอแบบนี้มันรู้สึกแบบคุยอยู่ๆก็แบบ อยู่ๆก็ปี๊ด ทำไมมันฮอตเฮดไปนิดนึงส่วนตัวนะ อื พี่รู้สึก ม ว่ามันไม่ใช่พี่พวกเราก็เลยรู้สึกแบบเนาะว่ะมันเป็นอะไรวะอะไร นิดนึง นิดนึงซึ่งถ้าเทียบกับอีพีแล้วต้องเอางี้นะเอาเรื่องนี้เทียบกันก็คือมาพูดกันกับอีพีที่แล้วพี่ว่าอีพีที่แล้วอ่ะความสมเหตุสมผลของบทครบ ครบ มันอยู่ในเกณฑ์ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันดูรู้สึกแบบใช้เป้าวะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงจะว่าไปก็มีแต่แบบร้าวรานอย่างงี้ใช่ไหมแต่กรนด่าใช่ไหมเอาตรงๆนะฉันประทับใจหนึ่งซีนแล้วติดตามากคืออะไรรู้ป่ะให้ นั่ ทาน ย คือ คือ ให้ทาย ไม่ต้องไม่ใช่มชันวิทย์ฉันขอตัดฉากการชันวิทย์ออกก่อนเลย ไม่ใช่ชันวิทย์แน่ๆยอมหนึ่งอันไม่ใช่ชันวิทย์ กัดฟันสุดฤทธิ์ 1 ฉากหรอ อาหารหมา ก็น่าจะไม่ใช่ อาหารหมานั่นคือแบบเก๋ อืม เก๋เออ ฉากไหนนะ เฉลยเลยแล้วกัน อืม อ่ะ เหยียบอก อ๋อ อ๋อ ที่บอกอะว่าคนลุกอะ ขนลุก คนลุกจริงคนลุกจริงเพราะว่าผมแบบโอ้โหนี่ แสดงว่ามีประสบ ประสบ กา การ ณ์ ณ์ร่วม โอเครับทราบจบ เราเหยียบอกจริง อืม ยังไงสิ เราเหยียบ2 คนจริง สั้นสิสั้น คือเนี่ยคือซีรีส์ยังไงนะที่เห็นคืออย่างนั้นเลย เหยียบอกจริงๆ คือแล้วคนน่ะนอนอยู่นะแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ หมายความว่ารถชน อืม แล้วคนเนี้ยคือนอนอยู่แต่กูตายก็คืออยู่กลางถนน อืม แล้วโดนเหยียบอะนะโดนเหยียบ ๆไม่อ่ะ แล้วเมื่อก่อนนะมันไม่ได้มีคือมันตั้งแต่สมัยตอนที่แบบไม่มีกฎหมายหมวกกันน็อกอะนึกออกไหมที่มันรถชนกันปั้งอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยคนเนี้ยคือแบบก็เลือดไหลไป แต่ก็ถูกเหยียบอยู่อย่างเงี้ย คือยืนเหยียบเลยเหยียบอยู่กลางถนนเลยแล้วเป็น2 คนเหยียบอยู่ ไม่อ่ะ คือจะเอาไปใช่ไหมล่ะ ประเด็น แบบโอ้โหคน จ ลุ ริ ก งเหรอ เห็นซีนนั้นรู้สึกแบบฟูเนี่ยจริงแบบโอ้โหตายห่าแบบโอ้โหขนลุกเลยอะขนลุกแบบขนลุกแรงมากเห็นซีนนั้นแล้วแบบโอ้โหมันรีมายด์เข้ามาเลยนี่ลืมภาพนั้นไปนานมากแล้วนะลืมไปเลยอะจนแบบเนี้ยมาเลยอะเห็นแบบโอ้โหสุด หรอ เอออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะทุกคนจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ฉันพูดเลยว่าอย่าเชื่อฉันพูดเล่นฉันเล่านิทาน ฉันเล่านิทาน ฉันบอกเลยว่าการเล่านิทานนั้นเรฟเฟรนซ์มาเต็มฉาก ฉันเล่านิทานเฉยๆซีนเมื่อก่อนรถแต่ชอบซีนนั้นจริง แล้วก็ชอบบทที่เขาเอามาท่องด้วยนะคือมันดูแล้วรู้สึกแบบอุ๊ยตายแล้ว
ขลังนะอะไรอย่างเงี้ยบทแบบอลวกายักษ์ก็มานะอะไรอย่างเงี้ยใช้ทุตสาในการปราบใดๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเลิศนึกออกปะเลิศเลิศบทดีถอนของใดๆก็ของประมาณนี้เลย มุดถอนโมถอนอะไรเงี้ยมันเลิศจริงอะไรเงี้ยแล้ววิธีถอนของคือ มันต้องไปเหมือนแบบไปพักของของเขาเอาเข้ามาที่เราเพื่อถอนนะถ้ามันแบบตรงนั้นมันไม่ได้เนอะออกมา แล้วมันมาแบบมันมีความเชื่อลงแบบประมาณนี้มาอะไรเงี้ยคนลุกเธอ เนาะ เรื่องเล่ามันเยอะ เอ้ยเอาใหม่นิทานมันเย นิ อะ ทานเยอะ นิทานมันเยอะ เนาะ เออเอาเป็นว่ามันมีอีกตั้ง10 EP เดี๋ยวเพื่อจะ รอดู มาเล่า กัน ให้ฟัง ต่อไป อีกแต่บอกว่าซีนไหนที่มันแบบเฮ้ยคุณอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันอีกคุณจ๋าแต่ว่า EP นี้กับคลิปนี้นะครับรีแคปนะครับ รีแคป เข็มจีรา EP 2เข็มจีราต้องรอด EP 2นะครับพวกเราก็3คนก็น่าจะประมาณนี้เนอะอย่าลืมนะครับไปดูย้อนหลังเข็มจีราต้องรอดได้ที่ไอฉียี่ ครับ ดูรีแอคแล้วก็รีแคปก็อย่าลืม Channel Fanboy พวกเราด้วยนะครับถ้าเขา ใช่แล้ว อย่าลืม ครับผม ฝากกดไลค์หัวใจแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามาแล้วน่ารักกับพวกเรามากๆก็คืออย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะมาพูดมาคุยกันใต้คลิปจ้ะโอเคครับวันนี้พวกเรา3คนลากันแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ บาย บาย